วิชาแขนกลอุตสาหกรรมบทที่2แนวโน้มการใช้งานในอนาคตหุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรมเป็นกระแสใหม่ที่แรงงานต้องกังวลจริงหรือกระแสของการพัฒนาด้านเทคโนโลยีกำลังมาแรงและภาครัฐมองเห็นโอกาสที่จะนำหุ่นยนต์มาใช้มากขึ้นโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมทั้งยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์พลาสติกและการแพทย์จนหุ่นยนต์กลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมอนาคตหรือ New S-Curve ของไทยโดยการใช้หุ่นยนต์ยังเป็นเรื่องที่มีประเด็นให้ชวนคิดในอีกหลายแง่มุมทั้งในด้านประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมบทความนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาผลกระทบของหุ่นยนต์ต่อแรงงานในภาคอุตสาหกรรมของไทยเพื่อนำไปสู่ข้อเสนอว่าไทยควรเตรียมพร้อมเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรการทำความเข้าใจและเรียนรู้ประสบการณ์จากทั้ง5ประเทศคือเกาหลีใต้สิงคโปร์เยอรมนีญี่ปุ่นและจีนนี้จึงมีความสำคัญต่อไทยเพราะจะเป็นบทเรียนที่ทำให้ไทยได้เตรียมพร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงในยุคที่หุ่นยนต์และเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นซึ่งจะแบ่งเป็นประเด็นสำคัญออกเป็น3ส่วนหลักดังนี้ได้แก่ 1. ปัจจัยที่ทำให้การใช้หุ่นยนต์เกิดขึ้นได้เร็ว 2. ผลกระทบของการใช้หุ่นยนต์ต่อแรงงานและ 3. นโยบายการจัดการผลกระทบที่เกิดกับแรงงานปัจจัยที่ทำให้ทั้ง5ประเทศใช้หุ่นยนต์ได้เร็ว 1. ปัจจัยที่ทำให้ทั้ง5ประเทศใช้หุ่นยนต์ได้เร็วแบ่งได้เป็น3ปัจจัยหลักได้แก่ปัจจัยแรกแรงกดดันที่เกิดจากปัญหาขาดแคลนแรงงานและค่าแรงที่ปรับสูงขึ้นมากปัจจัยที่2เกิดจากประเทศที่มีแรงงานทักษะสูงซึ่งจะช่วยให้แรงงานสามารถทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ได้ดีและมีธุรกิจที่สามารถผลิตหุ่นยนต์ได้เองประเทศที่มีความหนาแน่นของการนำหุ่นยนต์มาใช้สูงจะเป็นประเทศที่มีสัดส่วนแรงงานระดับปริญญาตรีขึ้นไปเป็นจำนวนมากเพราะแรงงานสามารถทำงานร่วมกับเครื่องจักรหรือหุ่นยนต์ได้ดีปัจจัยที่3ทั้ง5ประเทศเป็นฐานการผลิตรถยนต์หรืออิเล็กทรอนิกส์จากงานศึกษาของ Boston Consulting Group พบว่ารถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์เป็น2อุตสาหกรรมที่สามารถนำหุ่นยนต์มาใช้ในการผลิตได้ง่ายที่สุดการเพิ่มขึ้นของการใช้หุ่นยนต์จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อแรงงานเพราะมีต้นทุนที่ต้องปรับตัวในการพัฒนาทักษะให้เข้ากับเทคโนโลยีหรืองานใหม่และมีความเสี่ยงที่อาจตกงานหากมีทักษะไม่เพียงพอดังนั้นงานศึกษาจำนวนมากยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าจะนำหุ่นยนต์เข้ามาสร้างงานหรือแย่งงานกันแน่จากประสบการณ์ของประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นเยอรมนีญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์พบว่าเทคโนโลยีไม่ได้ทำให้แรงงานตกงานอย่างรุนแรงทำให้มีการเตรียมตัวที่ดีทางด้านตลาดแรงงานและนโยบายของรัฐในการเพิ่มทักษะแรงงานให้รองรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป 2. มีข้อบังคับทำให้การปลดคนงานเป็นไปได้ยากและมีค่าใช้จ่ายสูงและ 3. สหภาพแรงงานมีความเข้มแข็งและมีอำนาจการต่อรองแต่แรงงานบางส่วนอาจประสบปัญหาในการปรับตัวโดยมีความลำบากในการพัฒนาทักษะเพื่อทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเช่นในประเทศสิงคโปร์นั้นเกือบ1ใน10ของแรงงานยอมที่จะย้ายงานมากกว่าพัฒนาทักษะของตนเองดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่าหุ่นยนต์จะเข้ามามีบทบาททั้งช่วยสร้างงานและแย่งงานแต่อาจจะแตกต่างกันในแต่ละประเทศซึ่งจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวและแรงงานและนโยบายของภาครัฐในการสนับสนุนให้แรงงานสามารถทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ได้นโยบายจัดการผลกระทบที่เกิดจากแรงงานจากการเพิ่มขึ้นของหุ่นยนต์ที่มีความสำคัญนานาประเทศต่างเตรียมตัวความพร้อมเพื่อรับมือกับผลกระทบที่ตามมาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนหุ่นยนต์ประเทศทั้ง5ประเทศที่มีบทความนี้ศึกษาต่างเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเตรียมรับมือผลกระทบของหุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติที่มีต่อแรงงานดังนั้นแต่ละประเทศจึงมีนโยบายที่ช่วยบรรเทาผลกระทบให้กับแรงงานทั้ง3กลุ่มนี้มีดังต่อไปนี้ 1.
สำหรับแรงงานที่อยู่ในกำลังแรงงานตกงานเพราะไม่สามารถปรับตัวในการใช้หุ่นยนต์หรือเทคโนโลยีได้จะมีระบบประกันสังคมเหมือนกับเป็นเซฟตี้เน็ตข้อที่2สำหรับแรงงานเดิมที่มีศักยภาพปรับตัวการใช้หุ่นยนต์ได้แม้ไม่ตกงานแต่ก็ต้องพัฒนาทักษะด้วยการเข้าโครงการพัฒนาทักษะ Reskill หรือ Upskill ข้อที่3สำหรับแรงงานที่เป็นบัณฑิตใหม่และกำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานจะมีนโยบาย3ด้านที่บรรเทาผลจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนั่นก็คือการจัดระบบการเรียนรู้ในห้องเรียนควบคู่ไปกับการลงมือทำงานจริงหรือ Dual System of Education และจะมีการเน้นสร้าง High Qualified Professional ในระดับปริญญาทั้งปริญญาตรีโทเอกในสาขาที่สนับสนุนการทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ที่ยังขาดแคลนเช่นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แบบในเกาหลีใต้และสุดท้ายจะมีการทำฐานข้อมูลทักษะแรงงานที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานหุ่นยนต์อุตสาหกรรมกับค่าการผลิตของไทยในปี 2016 กว่าหนึ่งของการใช้หุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรมของไทยกระจุกอยู่เพียง3อุตสาหกรรมคือรถยนต์ยางและพลาสติกและอิเล็กทรอนิกส์24สาเหตุที่อุตสาหกรรมเหล่านี้ใช้หุ่นยนต์มากเนื่องจาก 1. ลักษณะงานของอุตสาหกรรมเหล่านี้สามารถแบ่งเป็นสัดส่วนออกได้ 2. บรรเทาปัญหาขาดแคลนแรงงาน 3. ใช้หุ่นยนต์ทำงานที่เสี่ยงอันตรายแทนคน 4. ใช้หุ่นยนต์ทำงานที่นอกเหนือไปจากความสามารถที่คนจะทำได้ 5. รักษาความสามารถในการแข่งขันด้วยการผลิตที่มีต้นทุนถูกลงความหนาแน่นของการใช้หุ่นยนต์ของไทยความหนาแน่นของการใช้หุ่นยนต์ของไทยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะทักษะแรงงานยังไม่เอื้อต่อการใช้หุ่นยนต์ในการผลิตมากนักผลกระทบจากการใช้หุ่นยนต์มาแทนแรงงานจึงเห็นไม่ชัดในช่วงที่ผ่านมาความหนาแน่นของการนำหุ่นยนต์มาใช้ในไทยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกโดยไทยมีหุ่นยนต์45ตัวต่อแรงงาน 10,000 คนซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกอยู่ที่74ตัวต่อแรงงาน 10,000 คนสาเหตุที่ทำให้ความหนาแน่นของหุ่นยนต์ในภาคอุตสาหกรรมของไทยต่ำเช่นนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะทักษะแรงงานของไทยยังไม่เอื้อต่อการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการผลิตมากนักโดยหากพิจารณาประเทศที่มีการนำหุ่นยนต์มาใช้ในระดับสูงมักมีปัจจัยด้านการตลาดแรงงานที่เอื้อต่อการนำมาใช้เช่นมีจำนวนแรงงานหรือผู้ที่จบการศึกษาในกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์ในสัดส่วนที่สูงรวมทั้งมีทักษะด้านภาษาอังกฤษที่ดีเพราะเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการควบคุมหุ่นยนต์และเครื่องจักรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งไทยยังมีจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาสาขา STEM ในระดับปริญญาตรีขึ้นไปในสัดส่วนที่น้อยและขาดแคลนนักวิจัยและขาดแคลนแรงงานที่มีคุณภาพในสาขาเหล่านี้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมและผลกระทบต่อแรงงานไทยกรณีศึกษาของไทยทั้งจากข้อเท็จจริงและการหารือผู้ประกอบการพบว่าแม้เทคโนโลยีจะไม่ส่งผลกระทบกับแรงงานภาคอุตสาหกรรมในภาพรวมอย่างรุนแรงฉับพลันแต่ก็จะส่งผลต่อคนที่ทำงานลักษณะซ้ำๆให้ตกงานหางานยากขึ้นและรายได้ลดลงในโลกแห่งความเป็นจริงเทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่แรงงานได้เสมอไปโดยการทำงานระหว่างเทคโนโลยีและแรงงานเกิดขึ้นได้ในหลายลักษณะดังนี้ 1. เทคโนโลยีต้องทำร่วมกับแรงงานทักษะที่ใช้ 2. เทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่แรงงานที่ต้องใช้ความรู้สึกและทักษะทางสังคมเช่นงานดูแลผู้สูงอายุได้ 3. เทคโนโลยีสามารถแทนที่แรงงานที่ทำงานลักษณะซ้ำๆเช่นแรงงานในสายการผลิตหรือเสมียนได้การทำงานระหว่างเทคโนโลยีและแรงงานดังนั้นแล้วจากการทำงานระหว่างเทคโนโลยีและแรงงาน3รูปแบบข้างต้นจะเห็นว่ารูปแบบที่1ที่เทคโนโลยีจะต้องทำงานร่วมกับแรงงานที่มีทักษะจะยิ่งทำให้แรงงานมีโอกาสได้รับค่าจ้างที่ดีขึ้น
ขณะที่รูปแบบที่3ที่เทคโนโลยีสามารถแทนที่แรงงานบางกลุ่มที่ทำงานลักษณะซ้ำๆได้จะยิ่งทำให้แรงงานมีโอกาสได้รับค่าจ้างที่น้อยลงและทำให้เกิดช่องว่างระหว่างรายได้ของแรงงานทักษะกับแรงงานกลุ่มดังกล่าวซึ่งสะท้อนความไม่เท่าเทียมมากขึ้นสอดคล้องกับประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลในขณะนี้โดยเฉพาะกรณีของไทยที่ผู้เขียนพบ2ข้อเท็จจริงได้แก่ข้อเท็จจริงแรก70%ของแรงงานภาคอุตสาหกรรมเป็นแรงงานในสายการผลิตและในอีก 10-20 ปีข้างหน้าเทคโนโลยีจะไม่ส่งผลกระทบต่อแรงงานในภาคอุตสาหกรรมในภาพรวมอย่างรุนแรงฉับพลันแต่จะกระทบต่อแรงงานบางกลุ่มโดยเฉพาะแรงงานที่ทำงานลักษณะซ้ำๆชัดเจนขึ้นกว่าในอดีตจากข้อเท็จจริงและการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการพบว่าในกรณีของไทยนั้นเทคโนโลยีจะไม่ส่งกระทบกับตลาดแรงงานในภาพรวมอย่างรุนแรงฉับพลันด้วยเหตุผลอย่างน้อย4ด้านได้แก่ 1. ภาคการผลิตจริงไม่สามารถรับเทคโนโลยีได้ในทันที 2. หุ่นยนต์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานจากสังคมผู้สูงอายุ 3. ผู้ประกอบการและแรงงานมีการปรับตัวและ 4. เทคโนโลยีก่อให้เกิดการจ้างงานใหม่ๆในส่วนของหัวข้อที่ 1 ธุรกิจไม่สามารถรับเทคโนโลยีได้ในทันทีนั้นเนื่องจากการพัฒนาการในการรับเทคโนโลยีของแต่ละอุตสาหกรรมนั้นแตกต่างกันและมีกฎระเบียบหรือมาตรการเพื่อทดสอบและควบคุมการใช้เทคโนโลยีอย่างหุ่นยนต์จะมีมากขึ้นสถานประกอบการภาคการผลิตในไทย97%เป็นบริษัทขนาดเล็กซึ่งมีข้อจำกัดในการนำระบบอัตโนมัติมาใช้หุ่นยนต์และสังคมผู้สูงอายุหัวข้อที่ 2 หุ่นยนต์ช่วยแก้ไขปัญหาที่ไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะหุ่นยนต์จะช่วยให้แรงงานบางกลุ่มทำงานได้นานขึ้นจึงช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานได้ส่วนหนึ่งในปัจจุบันนั้นประเทศไทยประสบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างหนักโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมจะเห็นว่าไทยใช้เวลาหาแรงงานในสายการผลิตถึง 5.2 สัปดาห์ซึ่งใช้เวลามากกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง 1.4 สัปดาห์ผู้ประกอบการและแรงงานมีการปรับตัวนักวิจัยส่วนใหญ่เชื่อว่าหุ่นยนต์ไม่ได้เข้ามาแทนที่แรงงานแต่จะเข้ามาแทนในบางส่วนของงานทำให้ลักษณะงานเปลี่ยนไปและเทคโนโลยีจะก่อให้เกิดการจ้างงานใหม่ๆอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและมีความต้องการเพิ่มขึ้นส่งผลให้มีรายได้สูงกว่าโดยเปรียบเทียบโดยอาชีพผู้ดูแลฐานข้อมูลในไทยมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึง10เท่าใน5ปีที่ผ่านมาและในอนาคตจะมีอาชีพเกิดใหม่ที่ไม่เคยมีก่อนบทสรุปกระแสเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นด้านหนึ่งคือโอกาสแต่หากขาดการเตรียมตัวที่ดีจะส่งผลเสียต่อแรงงานโดยแม้แต่ในอดีตนั้นจะยังไม่เห็นผลกระทบต่อการเลิกจ้างอย่างชัดเจนในไทยแต่ในอนาคตก็วางใจไม่ได้เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีการนำหุ่นยนต์มาใช้เป็นอันดับที่10ของโลกและจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากราคาเทคโนโลยีที่ถูกลงประกอบกับความสามารถของหุ่นยนต์ที่มีเพิ่มขึ้นขณะที่แนวโน้มค่าจ้างแรงงานมีแต่จะปรับสูงขึ้นทำให้ในอนาคตนั้นเทคโนโลยีอาจจะส่งผลกระทบต่อแรงงานกลุ่มที่ทำงานซ้ำๆเพราะเทคโนโลยีสามารถแทนที่ทำงานได้ง่ายแรงงานกลุ่มดังกล่าวจึงอาจเผชิญกับปัญหาในการปรับตัวพัฒนาทักษะและหางานยากขึ้นหรือแม้กระทั่งตกงานซึ่งสุดท้ายจะทำให้รายได้ลดลงในทางตรงกันข้ามนั้นแรงงานที่มีทักษะสูงซึ่งสามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ดีจะยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทำให้รายได้ระหว่างแรงงานสองกลุ่มยิ่งฉีกออกจากกันส่งผลทำให้ความไม่เท่าเทียมจะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นผู้มีส่วนร่วมทั้งภาครัฐผู้วางแผนนโยบายสถานศึกษาผู้ประกอบการรวมทั้งตัวแรงงานเองจึงมีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจากเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามา